ป้อมผีเสื้อสมุทรไม่ได้เป็นเพียงแค่ปราการปืนใหญ่ที่ตั้งตระหง่านรับมือฆ่าศึกในวิกฤตการณ์รศ112เท่านั้นแต่เบื้องหลังกำแพงอิฐเก่าแก่และปืนใหญ่อาร์มสตรองที่หลับไหลมีเรื่องเล่าบทหนึ่งที่ถูกฉีกออกจากบันทึกทางประวัติศาสตร์เป็นอาถรรพ์ที่ไม่ใช่เรื่องของวิญญาณทหารหารแต่เป็นความลับของสิ่งที่หลบซ่อนอยู่ใต้โคลนตมของแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือเรื่องเล่าลี้ลับแห่งป้อมผีเสื้อสมุทรอาถรรพ์ปืนใหญ่กลืนวิญญาณและฝูงผีเสื้อสีช้ำเลือดตามประวัติศาสตร์ป้อมแห่งนี้มีการขึงสายโซ่เหล็กขนาดมหึมาข้ามแม่น้ำเพื่อสกัดกั้นเรือรบฝรั่งเศสแต่ในเรื่องเล่าวงในของช่างคุมงานก่อสร้างสมัยนั้นโซ่ตรวนเส้นที่ใหญ่ที่สุดซึ่งถูกถ่วงจมไว้ก้นแม่น้ำไม่ได้ถูกหล่อขึ้นเพื่อทำลายใบพัดเรือแต่มันถูกสลักอักขระสะกดไผ่ไว้ทุกข้อต่อเหตุผลคือก่อนที่จะเริ่มสร้างป้อมคนงานมักพบเห็นกระแสน้ำวนประหลาดในช่วงเดือนมืดและมีคนงานที่ลงไปงมเสาเข็มขาดใจตายโดยศพมีรอยคล้ายปีกผีเสื้อขนาดใหญ่รัดพันรอบตัวร่องรอยนั้นไม่เกรียมและส่งกลิ่นขาวเลือดว่ากันว่าใต้จุดที่สร้างป้อมคือเส้นทางผ่านของสัมภเวสีใต้น้ำหรือที่คนโบราณเรียกขานกันอย่างหวาดกลัวว่าเงาผีเสื้อสมุทรเสียงกลไกปืนใหญ่อาร์มสตรองกลางดังดึกความอาถรรพ์นี้มักจะปรากฏให้เห็นเฉพาะกับยามกะดึกหรือเจ้าหน้าที่ดูแลเกาะที่ต้องอยู่เวรยามในคืนที่น้ำทะเลหนุนสูงและพระจันทร์เต็มดวงเรื่องเล่าจากเวรยามคืนนั้นเงียบจนได้ยินเสียงน้ำเซาะตลิ่งแต่อยู่ๆเสียงจิ้งหรีดก็เงียบกริบตามด้วยเสียงโลหะเสียดสีกันกึกกึกกึกมันคือเสียงเฟืองของปืนใหญ่อาร์มสตรองขนาด7 นิ้วที่ขึ้นสนิมไปแล้วกำลังหมุนเปลี่ยนทิศทางเองอย่างช้าๆและที่น่าขนลุกที่สุดคือปากกระบอกปืนใหญ่ไม่ได้หันไปทางปากอ่าวเพื่อเล็งฆ่าศึกแต่มันค่อยๆกดหัวต่ำลงเล็งจิกดิ่งลงไปที่ผิวน้ำหน้าป้อมราวกับกำลังจ้องมองบางสิ่งที่กำลังจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาปรากฏการณ์ฝูงผีเสื้อสีช้ำเลือดเมื่อปากกระบอกปืนใหญ่ชี้ลงน้ำสิ่งที่ตามมาไม่ใช่ผีเสื้อยักษ์อย่างในวรรณคดีแต่ผิวน้ำที่ขุ่นคลักจะค่อยๆเดือดปุดเป็นฟองสีแดงคล้ำจากนั้นฝูงผีเสื้อขนาดเท่าฝ่ามือที่มีปีกสีแดงคล้ำเหมือนเลือดแห้งกรั่งนับแสนตัวจะวิ่งแหวกผิวน้ำขึ้นมาสู่ความมืดพวกมันไม่มีเสียงกระพือปีกแต่ทุกครั้งที่มันบินผ่านใครคนนั้นจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สลับกับเสียงบทสวดส่งวิญญาณดังสะท้อนอยู่ในหัวฝูงผีเสื้อเหล่านี้จะบินไปเกาะตามปากกระบอกปืนใหญ่และโซ่เหล็กเก่าๆเหมือนพยายามจะกัดกินสนิมและปลดปล่อยบางสิ่งที่ถูกโซ่ตรวนและป้อมปราการแห่งนี้สะกดทับไว้มานับศตวรรษกฎเหล็กของผู้ไปเยือนหากไม่อยากเจอดีหากคุณมีโอกาสได้ไปเยือนป้อมผีเสื้อสมุทรในปัจจุบันชาวบ้านเก่าแก่แถบสมุทรปราการมักจะมีคำเตือนที่รู้กันเฉพาะคนในพื้นที่ห้ามมองลึกเข้าไปในปากกระบอกปืนใหญ่เพราะบางคนเคยเห็นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งจ้องมองสวนกลับมาจากความมืดในกระบอกปืนหากเจอผีเสื้องางคืนสีเข้มเกาะอยู่ตามซากปรักหักพังอย่าปัดหรือตีมันเด็ดขาดให้เดินเลี่ยงไปเงียบๆเพราะนั่นอาจไม่ใช่แมลงแต่เป็นเศษซากความอาฆาตที่หลุดลอดขึ้นมาจากใต้น้ำถ้าได้ยินเสียงโซ่เหล็กกระทบกันในวันที่ลมสงบให้รีบเดินกลับไปที่ท่าเรือและออกจากเกาะก่อนพระอาทิตย์ตกดินทันทีปัจจุบันป้อมผีเสื้อสมุทรยังคงสงบร่มรื่นและเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่งดงามในตอนกลางวันแต่เมื่อตะวันลับขอบฟ้าและสายน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำไม่มีใครรู้เลยว่าปืนใหญ่ที่ลับไหลอาจจะกำลังทำหน้าที่ปกป้องพวกเราจากอะไรบางอย่างใต้แม่น้ำนั้นอยู่ทุกค่ำคืนก็ได้เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงตำนานและความเชื่อส่วนบุคคลนะครับฟังเพื่อความบันเทิงและโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับหากมีข้อมูลประวัติศาสตร์ส่วนไหนคลาดเคลื่อนไปบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับใครฟังจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงหรือเคยไปป้อมผีเสื้อสมุทรมาแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวหน้าสวัสดีครับ